ชิญหมายเลข A 015ค่ะ Number 4015
Eh, de coral
ซื้อทานกันก่อนนะคะขนมถ้วยนะคะขนมถ้วยมะพร้าวอ่อนนะคะบ้านป่านะคะตัวร้านจะใส่ได้ระวังด้วยครับอยากกินเผือกนะนี่แบบไหนลองนี้ที่ไหนแล้ว โลกนี้จะต้มเดี๋ยวไปดูแล้วอยู่เนี่ยแต่ละคนที่เดิน
โอ้ต้องเลยฮัลโหลกินกันได้ นี่ถุงเนี่ยเกิน100